สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในรถนอนตู้ทึบนะ จะมาอัปเดตนิดหน่อยครับ พอดีคิดขึ้นมาได้นะครับว่าตู้เย็นของเรามันเป็นระบบใช้ไฟ12โวลต์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลงไฟเป็น220โวลต์ก่อน ก็เลยจะมาทดลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับตู้เย็นของเรา ตอนแรกเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปจะเห็นว่าผมเอาตู้เย็นไว้ตรงนู้นนะครับข้างใต้เตียงพอเราเอาเตียงนี่ขึ้นแล้วก็มันจะมีช่องว่างใช่ไหมครับก็เอาตู้เย็นไว้ข้างด้านใต้นั้นแล้วก็ต่อไฟเป็น220นะครับเสียบปลั๊กที่แปลงไฟมาจากโซลาร์เซลล์จากแบตเตอรี่นะครับชุดนอนนาแล้วก็ทีนี้ผมก็มาทดลองว่าไอ้ตู้เย็นเรามันใช้ไฟ12โวลต์ได้นะครับผมก็พอดีมีตัวเนี้ยตัวที่เป็นที่จุดบุหรี่ซื้อไว้แล้วนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ใช้ก็เอามาลองต่อกับขั้วบวกลบที่ออกมาจากแบตเตอรี่เนี่ยครับเนี่ยต่อตรงมาจากแบตเตอรี่มาออกตรงนี้แล้วก็ใส่ตัวที่จุดบุหรี่ที่เป็นสาย power ของตัวนี้นะครับของตัวตู้เย็นนี้ตอนนี้มันก็ใช้งานได้ปกตินะเปิดโหมด Eco นะครับเพราะเราใช้แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องเปิดโหมดให้มันเย็นเร็วแต่ไม่ได้เอาของแช่นะครับมันก็เย็นอยู่นะเปิด0 องศาทดลองดูครับตอนนี้ก็คือมันจะกินไฟโดยตรงจากแบตเตอรี่ของตัวนู้นนะครับทำไงจะเห็นมันอยู่ข้างใต้นั่นนะครับแบตเตอรี่ตัวนั้นที่ชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับก็เหมือนกับต่อตรงจากแบตเตอรี่เข้ามาถึงตัวนี้เลยแล้วก็ทดลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ทั้งคืนไหมนะก็ที่จริงมันไม่ต้องเปิดตัวนี้ตัวแปลงไฟนี้ผมเปิดให้มันสว่างเฉยๆนะเราปิดก็ได้ปิดตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟ220แต่ว่าตัวตู้เย็นนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับเพราะเราใช้วิธีต่อตรงจากแบตเตอรี่เนาะไม่ได้ใช้ไฟ220แล้วนี่ก็ทดลองดูครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลอีกทีนึงตอนเช้านะว่าแบตมันจะหมดไหมเพราะว่าถ้าแบตมันหมดหรือมันไม่พอยังไงก็อาจจะต้องได้เพิ่มขนาดแบตเตอรี่นะครับของผมมันแค่ประมาณ80แอมป์เองนะครับเป็นแบตเตอรี่รถยนต์เนาะตอนนี้มีความคิดว่าอยากได้แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์สัก100แอมป์แต่เดี๋ยวลองทดลองดูก่อนครับว่ามันจะได้ผลเป็นยังไงเนาะ